ัสดีค่ะพบกับพี่นัทเช่นเคยค่ะกับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่นัทจะมีคำศัพท์แซ่บคันๆมาฝากค่ะซึ่งจากตอนที่แล้วนะคะพูดถึงคำว่าสวยหรูดูแพงใช่ไหมคะวันนี้ค่ะมาที่อีกหนึ่งคำศัพท์ที่คนไทยใช้กันบ่อยๆค่ะนั่นก็คือคำว่าสวยและรวยมากนั่นเองค่ะว่าคำว่าสวยและรวยมากภาษาอังกฤษเราจะพูดว่าอย่างไรปกติแล้วนะคะคำว่าสวยและรวยมากจะใช้กับดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆใช่ไหมคะหรือจะเป็นเซเลบริตี้หรือเป็นดาราไฮโซก็ได้ค่ะพี่นัทก็เลยนึกถึงประโยคนึงที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะนั่นก็คือ she's beautiful rich and famousShe's beautiful, rich, and famous. แปลว่าเขาสวยรวยแถมให้อีกคำหนึ่งก็คือโด่งดังมากๆนั่นเองค่ะในประโยคนี้นะคะมี3คำศัพท์ด้วยกันค่ะคำแรกนะคะก็คือคำว่า beautiful, beautiful, B-E-A-U-T-I-F-U-L, beautiful แปลว่าสวยค่ะส่วนคำว่ารวยนะคะก็คือคำว่า rich, rich, R-I-C-H.Rich แปลว่ารวยค่ะและคำศัพท์หนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือคำว่า famous famous F A M O U S famous แปลว่าโด่งดังค่ะรวมกันทั้งประโยคนะคะ she's beautiful rich and famous แปลว่าเขาสวยรวยและดังมากนั่นเองค่ะและตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าคำว่าสวยและรวยมากภาษาอังกฤษใกล้เคียงที่สุดนะคะก็คือ she's beautiful rich and famous แปลว่าเขาสวยรวยและดังมากค่ะง่ายๆเลยใช่ไหมคะยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชนหรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่น้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะThank you.